ถ้าต้องเป็นแฟนกับอีกฝ่ายคิดว่านิสัยอะไรชอบทะเลาะกัน ผมเป็นคนที่ไม่ชอบคนอธิบายเยอะหมายถึงว่าแบบกูเป็นเทพในการอธิบายเลยช่วงโควิดที่เขาบอกว่าออกจากร้านอาหารไปแล้วอ่ะแล้วจะเข้ามาใหม่มันก็ต้องตรวจใหม่ใช่ป่ะบอกพนักงานเดี๋ยวผมขออันนี้เอาไปที่รถนะครับจะไปเอาอันนี้มาเซ็นผมเป็นคนแบบเป็นคนที่แบบกูเข้าใจแล้วมึงจะพูดอะไรอีกมันจะเป็นช่วงประมาณนี้ใจเตะจะไว้ใจเจเพราะว่าเราอะเดบิวต์ความสัมพันธ์กันมาในฐานะคุณวันเสาร์คนหนึ่งพอมาในรายการปุ๊บอะ EP แรกอะเราสองคนก็เลยแบบว่าเลือกที่จะไม่สู้กันจนสุดท้ายเหมือนโชคชะตามันบังคับให้ต้องมาสู้กันแล้วมันก็เลยสู้กันแบบอันฟอร์อะถ้าอีกฝ่ายมีแฟนคิดว่าจะเป็นแฟนแบบไหนและเหมาะคนแบบไหนพี่เต้ผมว่ามี2อย่างถ้าไม่ฉลาดทางด้าน EQ ไปเลยเพื่อที่จะรับฟังกับโง่ไปเลยที่นิ่งไปแบบที่เหมือนจะฟังแต่ไม่ได้เข้าใจอะไรเลยตะวันค่ะสวัสดีครับสวัสดีครับ เฮ้ยคิดถึงเธอนะพี่ไม่ได้ขึ้นรถนี้มาตั้งแต่ช่วงโควิดป่ะที่มาใช่ตั้งแต่ตอนนั้นแล้วก็มีคนแท็กแล้วก็เพิ่งมีคนแท็กพี่มาเมนชั่นพี่ในรายการนี้คืออีจูอ่ะที่มันแท็กใช่ใช่คนแท็กมาเต็มเลยนั่นน่ะคือคุณกับคุณจูนี่เขาเรียกว่าคู่สู่สีถูกไหมคู่สู่สีคู่กัดมันเป็นน้องฉันด้วยซ้ำแต่มันเรียกฉันเฉยๆอ่ะแต่ถ้าเรียกว่าเต๋อเหรบางทีก็แย่กว่านั้นอีกมันเป็นคนชอบถ่ายทอดความเป็นนิเทศให้เราคือความเพราะมันจะรู้สึกว่ารู้จักเราแรกๆมันจะมีความแบบเข้าหากันแบบมิสเตอร์ไนท์สกายทั้งคู่แต่อยู่ดีพอยิ่งสนิทกันเรื่อยๆมันจะเอาความนิเทศออกมาเรื่อยๆแล้วมันก็บอกว่าอย่าเฟกรู้สึกไงพูดออกมาเลยอย่าด่าอะไรแบบว่ามันก็ชอบด่าแบบสิ่งความในใจแบบว่าพี่เต้ก็เป็นหนึ่งในนิเทศนะใช่พี่เต้อยู่กับนิเทศมาตั้งแต่แบบเด็กเลยอ่ะใช่แต่พี่ก็เลยแคชเร็วเพราะว่ารู้สึกว่าเรามีเชื้อนิเทศอยู่แล้วแต่จริงๆวันนี้ต่อเต่าเหมือนกันอีกคนนึงที่จะต้องมาปะทะกับพี่คุณต้าอู๋จริงๆต้าอู๋ก็ดูมีความเป็นนิเทศศาสตร์เหมือนกันนะสุดๆแต่ว่าทั้งพี่และต้าอู๋เรียนคณะเดียวกันคือเศรษฐศาสตร์พี่เป็นจุฬาต้าอู๋เป็นเกษตรแต่ว่าเราก็ไม่ทันกันด้วยเพราะพี่เป็นเจน Y ต้าอู๋เป็นเจน C พอมันคนละเจนเนี่ยพี่คิดว่าพี่รู้จักคนนี้แค่ไหนในระยะเวลาที่รู้จักเขาจริงตั้งแต่เริ่มโอ้โหถ้าตอนก่อนมาถ่ายรายการนะรู้จักแบบว่ารู้จักแค่ในโซเชียลแล้วก็พอมาร่วมรายการอ่ะก็โหคิดว่าน่าจะสัก6อะเฮ้ยแต่เพิ่มมันเยอะนะเพิ่มต้อง5 แต้มนะได้เห็นมุมในการที่แบบเวลายากลำบากต่อสู้ชีวิตเราจะเห็นมุมที่แบบว่าสุดๆใช่ป่ะถูกแต่ว่ายังไม่ค่อยได้มีโอกาสไปแบบว่าแฮงเอาท์ก็เลยขาดพาร์ทแฮงเอาท์แต่ว่าจะมีพาร์ทแบบว่าที่ผ่านความตายมาด้วยผ่านความยากลำบากยากลำบากฮาร์ดไทม์มาด้วยกันเลยคืออย่างนี้หลังจากรายการเนี้ยอาจจะทำให้คุณได้มีโอกาสแฮงเอาท์กันมากขึ้นเพราะคุณจะได้เปิดเผยความในใจกันมากขึ้นโอเคแต่ก่อนที่จะเข้ามิชชั่นแรกคำจำกัดความของต้าอู๋3 คำจากพี่เตคนนี้เป็นคนอย่างไรแข็งแกร่งเททูบายแปลว่าอะไรเหมือนเขามีเททูบายเล่เหลี่ยมทริกกี้ใน in the good way นะหมายถึงว่าเป็นคนฉลาดเล่นเกมเก่งมีแท็กติกเล่นเกมเก่งแข็งแกร่งแต่ลึกๆแล้วมีความอ่อนโยนหรอลึกๆก็ถึงบอกลึกๆไงถ้าไม่ขุดก็จะต้องขุดความที่เขามีครบ2อันนั้นอ่ะบางทีเขาจะสามารถชนะหรือแบบจัดการอะไรเงี้ยแต่ว่าลึกๆแล้วเขาก็จะมีมุมที่แบบอ่อนโยนที่แบบถึงที่สุดแล้วเขาจะไม่ทำอะไรก็มีเหมือนกันเลยแล้วมีใครแข็งกร้าวเป็นพิเศษไหมพิธีกรคนไหนวะที่ไม่มีความอ่อนโยนที่มีแบบว่าถึงจุดหนึ่งผมไม่ยอมนะครับผมจะสู้ให้สุดใจพี่ไม่หมายถึงว่าถ้าสมมติแบ่งแบบให้เข้าใจง่ายเลยนะพอเล่นไปมันจะรู้เลยว่าใครเป็นสัตว์กินเนื้อสัตว์กินพืชคุณเป็นอะไรพี่เนี่ยเป็นคนที่ชอบดูสารคดีแล้วอยากชอบสัตว์เท่ๆมาตลอดชอบเสือชอบอินทรีชอบฉลามขาวสัตว์กินเนื้อสิ่งที่เราอยากเป็นแต่พอเราเป็นปุ๊บเรารู้เลยว่าเราก็คือนี่แหละกินพืชสัตว์กินพืชที่สู้เมื่อถึงเวลาเจียนตายคือหมายว่าถ้าเขามาล่าเราไม่ไหวแล้วเราก็คือเอาเขาขวิดเราเป็นผู้ถูกล่าแต่ว่าเป็นผู้ถูกล่าที่ไม่ยอมควายป่าอะไรอย่างที่มันบอกว่าสะบัดปุ๊เนี่ยมันนี่คือบอกว่าคือกูไม่ยอมกินง่ายๆคือไม่ใช่กระต่ายที่แบบว่ายอมโดนกินอ่ะคือกูก็มีเขาอะไรเหมือนกันนะต้าอู่กับพี่โอ๊ตจะจัดอยู่ในเทียร์เดียวกันในเกมนี้คือเป็นคนที่ครบเครื่องที่สุดแสดงว่าเขาคือท็อปแรงถูกป่ะใช่แต่อย่างเจฟจะอีกอารมณ์นึงเจฟจะเป็นไงเจฟจะเป็นเหมือนรู้สึกว่าพอเจอกันอ่ะเราจะทำเป็นมองไม่เห็นกันไม่อยากทำร้ายถ้าก่อนนะใช่รอต้าอู่เราค่อยเล่าเดี๋ยวนะเรื่องเกมนี่คือเรื่องยาวมากเอางี้เข้ามิชชั่นแรกก่อนเลยว่าจริงๆแล้วเนี่ยจาก
คะแนน1คะแนนมาเป็น6คะแนนอ่ะคุณรู้จักเขาแค่ไหนเข้ามิชชั่นแรกเลยค่ะ ช่วงวัดความซีจะให้ก้อยนัตตี้ดรีม1 คนและแขกรับเชิญอีก1 คนลองเผยฝีปากกันคนละ1 ประโยค ผ่านไมค์แปลงเสียงนอกรถ เพื่อเช็คว่าคนในรถเนี่ยจะรู้หรือไม่ว่าประโยคไหนเป็นเพื่อนซีของเรา มาถึงมิชชั่นแรกเพื่อดูว่ารู้จักคุณต้าอู่แค่ไหนคำถามแรกมาเลยค่ะตี ถ้าเตกับอิงหัวเราะคุยกันจนเสียงดังมาก1 คำที่ต้าอู่จะพูดขึ้นมาคือคำว่าอะไร โลกนี้มันจะสงบสุขได้ยังไงเนี่ยโลกนี้มันจะสงบสุขได้ยังไงเนี่ยนี่คนแรกนะ คนที่2ค่ะอย่าตีกันเลยนะขอร้องอย่าตีกันเลยนะขอร้อง ระหว่าง1กับ2คุณคิดว่าอันไหนคือต้าอู่ที่จะบอกว่าถ้าเมื่อคุณเตกับคุณอิงตีกัน 2 ครับ 2 เพราะอะไร กำลังคอนเวิร์ตกลับเป็นเสียงเขาอยู่เลยคิดว่าเขาน่าจะพูด2คำถามนึงนะคำถามคือถ้าหัวเราะคุยกันจนเผลอเสียงดัง อ๋อ มาก หัวเราะชวยกันจนผลเสียงดังมาก อ๋อหัวเราะไม่ใช่ทะเลาะกันใช่ไหม ไม่ใช่เหรอ ถ้าหัวเราะก็เฉยอันหนึ่งมีสิทธิ์งั้นต่ออันหนึ่ง อันหนึ่ง อ่า อันหนึ่งโอเค โอเค ต่อมาข้อที่2นะ ข้อที่2นะถ้าต้าอู๋เผลอตดขึ้นมาตอนอยู่กับเต2 คนแล้วมีกลิ่นเหม็นมาก ต้าอู๋จะพูดขึ้นมาว่า คือพอดีว่าประจำวันมาไม่ปกติ ประจำวันมาไม่ปกติ ฮ่าประจำวันมาไม่ปกติ อันนี้เสียงที่1นะ เสียงที่2ค่ะ แต่ใครร้องหอม อันที่ 2 อันที่2นะ ข้อสุดท้าย ข้อสุดท้ายคือ ถ้าต้องแข่งกันแล้วต้าอู่มั่นใจมากว่าเกมเนี้ยชนะเตแน่ๆ1 ประโยคที่ต้าอู่จะพูดข่มคือคำว่าอะไร คนที่1ค่ะ โอ้โหไม่ไหวแล้วเกมนี้ไม่ไหวจริง โอ้เกมนี้ไม่ไหวจริง เกมนี้ไม่ไหวจริง อัน เล่ นี้ น บ ถ่อ ท ม กู ตัว อันนี้บทกูอันนี้บทกู อันที่สอง ก็ได้ อันที่ 2 อันที่2นะ โอเค ฮานาทุนเซชิเก้นซิมิดะ ชิคเก้นเลยนะ ชิคเก้นอิมิดะ ชิคเก้นเอมิดา แปลว่าอะไรอ่ะ ในกองอะมันเป็นกองเกาหลี เออ ทีมงานเป็นเกาหลีเพราะฉะนั้นเนี่ย เออ เขาก็จะให้มีแบบนักแสดงอะมาทำอย่างเงี้ย แบบนี้อีกหนึ่งสะเคาะแสง คือมันเป็นรายการเกาหลีมา มันก็เล ใช่ ยต้อง ทีม มี เป็นเกาหลีแบบว่าโปรดิวเซอร์เป็นเกาหลีอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นอะ อ๋อ เวลาพอจะคัดเขาจะให้มีคนมาพูดทำอย่างเงี้ยแล้วก็พูดเฮ้ยเพื่อจะเกิดจิมิดะอะไรเงี้ยแล้วเขาไม่เคยเลือกพี่เลย คุณเตในเมื่อคุณไม่ค่อยได้พูดในรายการ คุณพูดตรงนี้สักทีหนึ่งสิ ฮานาทูเซชิเกะอามาเนมิดะ นี่อันนี้อันนั้นมาเนี่ย เราจะชอบเพิ่มคำให้เขาไงว่าเรา เติมคุณต้าอู่คุณทำตัวอย่างที่ถูกต้องสิ นั่นเองฮานาทุนเซชิเกมิดะ เสพสื่อบ่อยเสพสื่อบ่อย กูรู้เลยใครได้ไปซีซั่น2ต่อ มาให้ ไม่ ไป บ ดู อกก่อนยังไม่ได้พูดชื่อรายการเลยว่า อ๋อเหรอ นี่คือหมายถึงว่าเขามาจาก Running Man นะคะทุกคน อ๋อ ทุกคนอาจจะดูอยู่ Running Man Thailand ครับผ ถู ม กต้องเป็นแบบ 2 พิธีกรของเรา แต่เอามิชชั่นแรกก่อนว่าจริง ๆ แล้วตอนแรกเนี่ยคุณเตเขาบอกเขากับคุณเนี่ยรู้จักกันผ่านๆมากในตอน รู้จักกัน ต้ เป็นฟิลฟอลโล่กันในโซเชีย ผ่า ล นเราเจอกันครั้งแรกมันเป็นรายการหนึ่งที่เราไปพายเรือแข่งกันเป็นนานมากๆแล้วอะ นานเฮ้ยลืมเรื่องนั้นไปแล้ว นั่น อะ คือครั้งแรกที่ผมได้รับรู้ว่ามีคนนี้อยู่ในโลก คุณ ใช่ เต ปะ เขาเอาจริงแล้วมีคนนี้อยู่ในโลก แล้วครั้งแรกเลยเนี่ยคุณต้าอู๋เห็นคุณเตคุณคิดว่าคนนี้เป็นคน น่ากลัวเพราะตอนนั้นเขายังหนุ่มๆเขายังหนุ่มๆอยู่แล้วแบบ ตอนที่แก ตอนนี้คือ เฮ้ยตอนนี้เขายังหนุ่ม ไม่ เนี่ย ไม่ได้นี่นะ ไม่ใช่ก็ยังหนุ่มอยู่ แต่ตอนนั้นมันคือวัยแบบเพิ่งกล้า อ่อน เพิ่ง ละ กล้า อ่อน เข้าสู่ 30อ่ะ แรงเริงเลย แรงมันมาตั ม ว วล เขา กล้ามเนื้อ ใหญ่ มันยังไม่สลายมากอะ ใช่เพราะมันสลายปีละ 1% สลายเพียง 1%ใช่ แต่ว่าอันนี้เขาบอกว่าเขารู้จักคุณมากขึ้นแล้วเรามาดูว่า 3 ข้อตะเกียเขาถูกไปกี่ข้อ ยังไม่ได้เฉลยเลยเนี่ย ข้อแรกถามว่า ถ้าเตกับอิงหัวเราะคุยกันจนเผลอเสียงดังมาก1 คำที่ต้าอู่จะพูดขึ้นมาคือคำว่า คือตอนแรกอะเตจะต่ออันที่ 2 แต่ว่าไปมาเอ๊ะเขาไม่ได้บอกทะเลาะกันนี่หว่า เออ ก็เลยต่ออันแรกที่จริงอะนึกเสียงเต้าหัวที่ 2 ออกมากกว่าเออ อุ้ยแล้วจริงๆต้าอู๋ตอบ ตอบอันที่ 2 ไอ้มาตอนแรกพี่ก็ต่อที่2อะแต่ ไม่เพราะว่าอาจจะเป็นจุดอ่อนที่แบบว่าชอบแต่ว่าจับใจความไม่ถูก ตอนแรกพี่ก็ต่อที่ 2 แล้วแบบก็บอกว่าแต่ไม่ได้ทะเลาะกันนะแบบว่าเหมือนมันหลอกทางพี่ก็เลยงั้นตอบที่ 1แต่จริงๆอะนึกเสียงเต้าอูออกที่ 2 มากกว่า เป็น มาก ซึ่งจริงๆต้าอู๋จะชอบพูดอะไรอย่าตีกันนะเหรอ บอกว่าอย่าตีกันเสียงนะเพราะเราไม่รู้ไงว่าเขาคุยหัวเราะอะไรกัน ใช่อย่า ไม่ที่พูดว่าอย่าตีกันเพราะอะไรเพราะจริงๆอ่ะเขาไม่หัวเราะเสียงดังส่วนใหญ่เขาจะตีกันนะ อ๋อคุณเตกับคุณอิงใช่ ใช่ ปะ คือไม่รู้ว่าเป็นธรรมดาของพี่เตหรือเปล่าที่แบบเขาจะคอยบูลลี่รุ่นน้อง เฮ้ยไม่เคยเลยนะ ไม่ใช่ปะ ไม่เลย ไม่ใช่ปะพี่ไม่โดนใช่ปะ ไม่ดูโอ้โห แต่นี่แค่ข้อแรกข้อ 2 มา ถ้าต้าอู่เผลอตดขึ้นมาตอนอยู่กับเต2 คนแล้วมีกลิ่นเหม็นมาก ข้อไหน ต้าอู่จะพูดขึ้น อั มาน นี้ ว่า คิดว่า 2 แน่นอน อันนี้เท่ารู้สึกว่า 2 แน่นอนอ่ะ พอดีประจำวันมาไม่ปกติ เอาจริงเหรอ ข้อแรก ต ฉั ด น ใค บ ร อกว่า เขาหอม ตดแค่หอมๆฉันเป็นคนพูดเอง
แต่นึกว่านี่คือต้าอู่อ้าว ปกติจะเลอ ใช่ๆเลอได้เลอ เลี้ยงกบ ใช่เลยแล้วเราจะอ้างเป็นฟิลกบ ก็คือ ถ้า เลียว จะ เลี เลี้ ย ยว งกบข้อสุดท้าย ถ้าต้องแข่งกัน แล้วต้าอู่มั่นใจมากว่าเกมเนี้ยชนะ อันนี้ชัวร์อันที่2อันนี้ชัวร์ หนึ่งประโยคที่ต้าอู่จะพูดข่มคือคำว่า อันแรกจริงๆมันเป็นบทที่พี่ เป็น ชอบ บท พูด พี่ แต่ว่าถ้าสิ่งที่เกิดขึ้นจริงส่วนใหญ่ต้าอู่จะเล่นเวย์อันที่2มากกว่า คนที่สองอะคือดีมคนที่สองอะคือดีม พินชานาเต็งเน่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 ง เอาจริงๆป่ะพี่เตอ่ะเขาทายถูกเกือบทุกอันเลยนะ ใช่ แต่ว่าเพราะว่า มันโดน คุณ บิด ต้าอู่ โดนบิด พลิก เพราะว่าเราคุยกันแล้วว่าจะทำ ใช่ ให้ จะต้องแบบ เดาไม่ได้ สับสน อ๋อ ซึ่งต้าอู่จริงๆของจริงชอบพูดอย่างนี้ พี่พูดยอม ยอมไม่เอาละ ไม่เอา ไม่เอาแต่อันที่ต้าอู่ตอบอะคือบทเต เขาเป็นเจ้าเป็นอย่างนี้ ยอมแต่ไม่ยอมไม่ไหวแต่ไหวไม่ได้เป็น ข้อ อย่าง นี้ นี้ ต้องให้เขานะข้อนี้ต้องให้เขา คุณเตบอกว่าคุณต้าอู่อะมีเกม Pay to เล่น buy เพย์ทูบาม าย ยเกมเพย์ทูบาย มีเทคนิคเยอะ ใช่ไหมคุณชอบเล่นเกม ผมชอบเล่นเกมแล้วเป็นแท็กติกที่เห็นได้ชัด เตตะวันเขาก็เป็นคนสู้เหมือนกันเขาบอกว่าจริงๆเขาเป็นกวาง ไม่ ที่แบบว่า เป็นสัตว์กินพืช สัตว์กินพืชสัตว์กินพืชที่มีเขาปกป้องตัวเองนะ เขาบอกว่าเขาเป็นควายป่า เขาอาจจะเป็นไอ้นี่ก็ได้นะตัววอมแบทที่วิ่งเข้าไปในถ้ำอ่ะเคยเห็นปะแล้วเอาตูดกระเด้งให้จิ้งจอกตายอ่ะแล้วเจฟซาเทอร์เป็นจิ้งจอกเอาหัวมั แต่ น เจ บี้ ฟ เข้า ต้อง ไป เป็น ในถ้ำ เจฟ อ่ะ ต้องเป็นจิ้งจอกจริง จิ้งจอก เจ จริ ฟ ง คือแบบว่า มันเร็ว คือใจเตะจะไว้ใจเจฟเพราะว่าเราเดบิวต์ความสัมพันธ์กันมาในฐานะคุณวันเสาร์คนหนึ่งเป็นความสัมพันธ์แบบว่าที่น่ารักที่แบบว่าเฮ้ยเราเจอกันแล้วเราก็แบบเฮ้ยเราซัพพอร์ตเพลงนายนะเจฟเจฟก็แบบว่าเฮ้ยเรารู้จักกันแค่ประมาณนั้นใช่ปะเจฟชวนไปคอนเสิร์ตส่งอินวิเทชันไปคอนเสิร์ตให้ก็เลยเป็นความสัมพันธ์ที่เชิงบวกเรา support เธอ ซัพพอร์ตเราเป็นซัพพอร์ตกันแต่พอมาในรายการปุ๊บอะ EP แรกอะเราสองคนก็เลยแบบว่าแบบเห็นกันแล้วก็เลือกที่จะไม่สู้กันจนสุดท้ายเหมือนโชคชะตามันบังคับให้เหลือเป็น2คนสุดท้ายต้องมาสู้กันแล้วมันก็เลยสู้กันแบบอันฟอร์อะ คุณแพ้หรือคุณชนะ แพ้เอางี้นะเอานะ EP แรกกับความแย่ขนาดไหนวะแย่ถึงขนาดที่ว่าพอเตกับเจฟเจอกันแล้วก็ไม่สู้กันแต่พอหันมาเจออิงพร้อมกันลุ่มไปหาอิงกันทั้งที่จริงๆแล้วมึงอะคุณแล้วอิงก็งงว่าเฮ้ยทำไมไม่สู้กันนะทำกู สงสารอ่ะ ทีนี้เดี๋ยวจริงๆ ก่อนจะเข้ามิชชั่นที่ 2 คุณทั้ง 2 คนเนี่ย คือตะเกียคุณเตแบบบอกว่ารู้จักคุณต้าอู๋เนี่ยจาก 1 ขึ้นมาเป็น 6 คุณต้าอู๋รู้สึกว่าพอเล่นเข้าร่วมรายการกันเนี่ยรู้สึกว่า 3 คำจำกัดความของคุณเตตะวัน definition อันแรกเลยนะกลัดมัน กลัดโอ้โหคำคืออะไร โอ้โห ให้นานมากแปลว่าอะไรกูต้องเตะอีกที คำว่ากลัดมันคือวัยแบบยังกลัดมันอยู่ มันแบบว่ายัง แบบ เหมือนสัตว์ที่เพิ่งแตก เพราะ ห ว่า นุ่มมา อายุเขาคืออายุ วัยมี ที่ แรง วัยหนุ่มที่สุดเลยนะเขาเรียกว่ากำลังโตเต็มตัว ไม่นะฉันว่าถ้าวัยนั้นมันต้องสักเจฟใช่30ทั่วนะใช่แต่ของฉัน35แล้วนะ แต่ผมมี อุ๊ย สอง สาม คำมี2 คำที่จะอธิบายได้จบเลย คือ คำตัวคืออ่อนโยน กลัดมันอ่อนโยน อุ๊ย เขามีคำนี้ควบกันนะ เธอ คุณอ่อนโยน เขาดีไฟคุณว่าคุณอ่อนโยนเหมือนกัน จริงเหรอ มีคำนี้เหมือนกันหนึ่ง เขาดีไฟว่าคุณเป็นคนอ่อนโยน แต่อะไรดอกจันว่าลึก ซ่อนลึกมาก อ่อนโยนซ่อนใน มีอีก อันนี้สามารถว่าคิดไว้แล้ว อีกอันหนึ่งคือ ไม่จริง ของเนี่ยรู้สึกว่ามันฟีลเหมือนว่าเป็นฟีลหนังที่แบบว่าปูให้ตัวนี้ร้ายแล้วก็เฮ้ยเขามีด้านดีนะ อันนี้ปูให้กูดีแล้วก็ร้ายตอนหลัง ไม่ใช่แต่ว่าแต่จริงๆแล้วว่าขอแก้คำว่าไม่จริงหน่อย ขอแก้ว่าไม่จริงในภาษาอังกฤษว่า unrealistic คือแบบไม่มีอยู่ มันไม่มีอยู่จริง มันเพอร์เฟกต์แบบไม่ เอ มี อ อยู่ มัน จริ เพอง ร์เฟกต์ อุ้ยเป็นหนังอีกเลเวลหนึ่งเลย มันไม่ใช่ไม่จริงแบบนั้น ทีนึง ไม่ใช่ได้ไหมเนี่ย จริงๆมันไม่ใช่ไม่จริงแบบนั้นแบบ ชอบกันจริงปะเนี่ย พอได้เจอคนแบบนี้แล้วอ่ะ คนแบบนี้ รู้สึกว่าอุ้ยโอ้ my god แบบ มัน อันเดียวมากอะไม่คิดว่าจะมีคนแบบนี้อยู่อ่ะ อันนี้คือ3 คำแต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปมิชชั่นที่ 2 กัน ช่วงขึ้นสังเวียน เราจะมีโหลคำถามให้ทั้งสองคนได้เผากัน ผ่านคำถามที่เตรียมเอาไว้ให้ ระหว่างที่ทำการแบทเทิลถ้าต้องการให้อีกฝ่ายหยุดพูด เราสามารถยกป้ายมิวได้ทันที แต่ละคนจะมีสิทธิ์มิวได้คนละ1 ครั้ง โอเคเข้าคำถามแรก S เท่ากับ UT บวก1/2 AT square ไม่ นี่เป็น รู้อัน สูต นี้ ร อัน คำน นี้ วณ สูตรความเร็ว เอ้ยโอเคอ่ะ อะไรวะเนี่ย ถ้าต้องแข่งกัน1เรื่อง เออ ที่ยังไงเราก็เป็นฝ่ายชนะ เออ คิดว่าจะเป็นเรื่องอะไร ขิงไปเลย ส ว่า บายว่ะอ่ะ พูดเลย พี่ก่อน พูดก่อนเลย หรือเราทับกันไปเรื่อย ได้ โอ้ก่อน ทั อ่ะ บกันมาเลยค่ะ ๆร้องเพลง อุ้ยยอมอ่ะไม่สู้ก็ได้ไงเขาเป็นแบบ เขาเป็นนั ดิ ก โว ร้อง อ่ะไดโว ดีเดโวเดโวมันเอาไว้เป่าเป่าหู คือเขาอาจจะชนะคุณเรื่องร้องเพลงใช่ไหม แต่ถ้าเป็นเรื่องจุดๆคุณชนะเขาแน่นอน ขิงกันสัก3 ข้อ เรื่องอะไร ปกติอะเตเวลาเล่นเกมเตจะแบบว่าเครียดเราจะแบบว่าไม่ชอบการแข่งขันที่มันเครียด จริงเหรอ แต่พอไปเกมนี้รู้สึกว่าเราสบายตัวมาก คือ สำนวนสุภาษิตไทย ไม่ยอม ผมไม่บอกเลยนะว่าวันนั้นผมไม่ได้ไป อุ้งจะเก่งเหรอ ผมดาววง เอาจริงเหรอ
เออไม่ได้เรียนนะวองไม่ได้เรียนรู้จักแต่ว่าอ่านหนังสื เฮ้ยแต่ว่าเขาเอาลึกๆมาที่แบบว่าเรายังงงเลยอะ เรายกตัวอย่างให้พี่เล่นดู จงเอาอย่างกา คือ เอาแล้วแปลว่าอะไร ให้บอกว่าแปลว่าอะไรถูก จ ปะ งไม่ให้ต่อว่าอะไรคือยังไม่หมดนะ อ๋อจงเอาอย่างกา จงเอาอย่างกา ซูดเขียนเสืออะไรให้ต่ออย่างเงี้ย เอา หรอ วง วะ อะไรเงี้ย เขียนเสือก็โกเบสิกใช่ไหม ใช่ใช่ อิงเขียนเสือให้วัวกิน เราไม่ได้แกล้งเลยเพราะถ้าหนูตอบผิดมันจะตกมันไม่อยากตกไม่มีใครอยากแพ้อยู่แล้ว เขียนเสือแล้วให้วัวกิน แล้วคือทุกคนบอกเฮ้ยมันผิดตรรกะไปหมดเสือให้วัวกินวัวมันจะกินเสือ แล้วอัพโหลดเป็นไง ออฟโหลดก็ไม่ได้ อัพโหลดก็ไม่ได้แต่ที่หนักที่สุด เบกกี้ลีเบก้า โอ้ใช่ไม่ได้สำนวนใช่ใช่ อ๋อเขาไม่รู้เขาไม่รู้ เฮ้ยแต่ผมว่าพี่เตอาจจะรู้เยอะกว่าเพราะว่าเขาเป็นคนสัมบัติสำนวน คุณเรียน เป็ ภาน ค ษาน ไท ใช้ ยเหรอ ค ใช่เพราะว่าเราเติบโตกับคุณย่าไงย่าก็จะบอกว่าสอนภาษาไทย อันนี้เขาวาดเรื่องด้วยการร้อง อันนี้เขาขิงกันด้วย สุ สุ ภา ภา ษิ ษิ ต ตอ่ะไปคำถามที่2เลยค่ะเปิดมาเลย อ่ะอันต่อไปก็คือเทปไหนใน Running Man ที่เราฝังใจที่สุด ฝังใจ ที่เราฝังใจที่สุดไหมเล่าเหตุการณ์ให้ฟังหน่อย หรือฝังใจในตัวอีกคนหนึ่ง ำ ที่สุดก็ได้ ฝังใจไหมแบบ มีไหม ในตัวอีกฝ่ายใช่ปะ ใช่ใช่ใช่ EP 1นี่แหละ อย่างที่เคยให้สัมภาษณ์ไปว่าเราอ่ะเป็นแบบว่าเป็นมาร์เกิลในวงการ Running Man แต่ไม่เคยดู Running Man เลยแบบว่าแม้แต่นิดเดียวแบบศูนย์อ่ะวันที่มาลงสนามจริงอ่ะมันก็เลยเจออะไรที่มันสะเทือนใจบ่อยมากตั้งแต่โดนหลอกให้กระโดดแล้วปิดตา แต่ว่าพอของจริงก็คือมันเขาพาไปที่หลอกคือกระโดดมาแค่เมตรเดียวอ่ะแล้วแบบว่าแล้วแกป้าเราชาร์จพลัง ในการ ปก ก ติ ระโดด ปกติ มันจะล่วง ชาร์จพลังใจไว้เยอะมากซ้อมเยอะมากแล้วหมายถึงว่าเวลากระโดดอะไรเงี้ยมันต้องร้องออกมาดังๆมันถึงจะปลดปล่อยใช่ไหมแล้วพอเราร้องพ่นดังๆออกมาแล้วมันเหมือนพอเราพ่นไฟแล้วไฟมันย้อนกลับในตัว เหมือนมันเตรียมใจว่ามันจะนานนะ แล้วพอเป็นเกมดึงป้ายอ่ะวันนั้นเป็นวันที่เรายังไม่รู้จักใครมากแล้วเรากลัวต้าอู่ที่สุดเพราะต้าอู่เพราะมันเก่งทุกเกมใช่ป่ะเพราะว่าพอเกมดึงป้ายมันจะมีเกมแบบว่ามินิเกมที่สะสมคะแนนมาเพื่อไปสู้ในดึงป้ายแล้วพอมันชนะมินิเกมทุกอันอ่ะมันเลยได้ของไอเทมที่ดีที่สุด ซึ่งเราก็ไม่รู้มันได้อะไรแล้วเราก็กลัวก็เลยแบบว่าจะลุมต้าอู่แล้วทีเนี้ยแบบว่าเหมือนของวันนั้นต้าอู่เป็นของที่ชุบชีวิตเขาประกาศไงต้าอู่ออกจากเกมแต่ที่จริงมันยังไม่ตายเพราะมีของชุบชีวิตแล้วเราไม่รู้แล้วเราไม่รู้แล้วเราก็แบบว่าเราก็วางใจเต็มที่เลยแบบว่าพี่เดี๋ยวไปทำอย่างนี้อย่างงู้นอย่างนั้นมันก็ไกด์เราก็ดีว่ะอย่างน้อยมันก็แบบมาช่วยเราเนี่ยพอมันออกไปแล้วมันไม่ใช่ตัวมันก็มาช่วยเราแล้ววะจาก7คนอ่ะสุดท้ายเหลือ2คนคือเตกับเจฟตอนแรกก็นึกว่าต้าอู่จะมาแบบไกด์ให้ว่าแบบว่าเฮ้ยเตกับเจฟทำยังไงดีอย่างเงี้ย อยู่ดีต้าอู่ก็แบบว่าแบบส่งสัญญากับเจมส์ให้มันลุมเตะแล้วเต้แบบเฮ้ยแล้วทำไมคนนี้ยังอยู่วะเต้แบบเหมือนตอนมันสับสนไปหมดแล้วแบบว่าเฮ้ยแล้วคนที่ช่วยกูมาตลอดคนที่เป็นแบบว่าแฟรี่ที่คอยไกด์ทางเราอ่ะ เต้ฝังใจหลายเรื่องนะ คือเราก็ไม่นึกถึง มันจะแย่กว่านี้มากถ้าพี่สู้กับพี่เจฟเสร็จแล้วไม่ว่าใครคนหนึงชนะแล้วผมเข้าสู้ต่อเลย อ๋อใช่มันจะแย่กว่านั้นใช่ ยังโหด คือ มาก เขาก็จะบอกว่านี่เขาใจดีแล้วนะ ใจดี ใช่พี่ใจดีแล้วไงแล้วพี่ก็เลยเหมือนว่าตอนนั้นพี่ก็เลยเหมือนว่าด้วยความที่ไม่อยากสู้กับเจฟอะสุดท้ายพี่กับเจฟก็เลยล้มอู่แทน แล้วลุงด้วยการวิธีการจักรจี้ผมบ้าจี้เว้ แล้ว ย สรุปว่าคุณแพ้ปะ แพ้ที่ผมบ้าจี้ ใช่ มาปั๊มหัวใจแล้วก็จักรจี้มันก็เลยแบบ เรา มันก็เลยจบ วิ เล นาที ย แล้วแบบตอนนั้นเราก็รู้สึกว่าโหมันแบบว่าวันนั้นมันหนักหน่วงสำหรับเรามากมันจิตใจเราโดนปุ้ยยำ อ่ะแล้วถ้าต้าอู่อะที่แบบรู้สึกติดใจพี่เตมีไหม ผมว่ามีคือผมอะรู้สึกว่าพี่เตเป็นคนที่แสนดีมากๆเป็นคนที่อ่อนโยนอย่างที่บอกไปว่าอ่อนโยนทำไมเป็นที่มาว่าทำไมอ่อนโยนแล้วไม่จริง ไม่ใช่อ่อนโยนแบบ ออนเดียร์อันเลส อ ติก เรลิสติก EP แรกอะที่เขาแบบยอมกระโดดน้ำแทนพี่อิงอะคือเอาจริงว่าบรรยากาศตอนนั้นมันซึ้งมากเว้ยแล้วพี่อิงก็ร้องไห้เลยแบบแบบพี่เราดีมากอะไรอย่างเงี้ ทำ ย ไมเขาเสียสละเพื่อนเรา ใช่แล้วมันมีจุดหนึ่งที่แบบเราเคยแบบเราอะต้องไปดึงพี่อิงดึงป้ายพี่อิงออกใช่ป่ะแล้วรู้สึกว่าอุ๊ยการกระทำผู้หญิงคนหนึ่งอะมันใจร้ายมาก แต่คนที่ทำแล้วไม่รู้สึกอะไรแล้วสนุกอะจริงๆอะคือเตตะวัน ไม่ใช่ พอกลับมาย้อนคิดแล้วอะคนที่ทรยศพี่อิงเวลาทนบ่อยที่สุดอะคือเตตะวัน จริงๆ คือวันนั้นอ่ะเราพูดตรงๆว่าเราสงเคราะห์เขาเพราะว่าคืออิงก็บอกเต้นเช้าว่าเฮ้ยพี่วันนี้น้องต้องเหนื่อยแน่เลยน้องอ่ะมีไปร้องเพลงตอนกลางคืนแล้วแบบว่าตอนนั้นที่เราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเราการุญยฆาตเขาดีกว่า ให้เขารู้ จะได้เก็บแล้ ใช่ ว ใช่อันนี้ต้องบอกว่าได้ยินเหมือนกัน หวังดี ใช่ นะ เพราะอิงพูดตั้งแต่เขาบอกว่าโอ้ยวันนี้วันคริสต์มาสคืออิงอ่ะเหมือนเขามี2 งานแล้วเขาแบบว่าเหมือนเขาว่าตอนพักเขาก็จะเหนื่อยๆแล้วเต้ก็เหมือนตอนที่วิ่งอ่ะมันวิ่งเอาตัวรอดมันนานมากมันซ่อนมันเหนื่อยแล้วแบบไปซ่อนฝุ่นอะไรก็เยอะ จริงๆแล้วคุณเซฟเขา แต่ว่า ใช่ แต่ว่าในส่วนของหลังๆนั่นคืออะไรฮะ ถ้าสปอยนะหลังๆเนี่ยมีอิงร้องไห้ด้วย EP แรกอิงก็ร้องไห้ EP หลังก็ร้องไห้แต่ร้องไห้ด้วยคนละความรู้สึก คนละความรู้สึก ใช่ ต้องไปดูว่าเขาร้องไห้เพราะอะไร จับเลยจ้า2 คนสุดท้ายจ้า พี่เต คำถามก็คือ ฮะ ถ้าต้องเป็นแฟนกับอีกฝ่ายคิดว่านิสัยอะไรที่ทะเลาะกัน สมมติคิดว่าอะไรนิสัยแบบไหน เดี๋ยว วะ นะ ถ้าเป็นแฟนอีกฝ่ายนี้แต่อะไรที่จะทำให้เธอ ผมอะสนิทกับเด็กนิเทศจุฬาเยอะ เด็กจุฬาเขาจะมีความยูนิค
ยังไงยังไง พูดดีๆนะเพราะทั้งหมดในรถเนี้ยเป็นเด็กจุฬาหมด ไม่ เลย เข้าใจคือเขาจะมีความคิดที่เป็นระบบระเบียบเพราะฉะนั้นก็จะมากับความเจ้ากี้เจ้าการแล้วความเพอร์เฟกต์บางอย่าง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ใช่ไหม ตะกี้สการ ไม่ใช่ อยากฟังอยากฟังอยากฟัง ไม่ใช่ใช่มันจะเป็นดีเทลลิ่งบางอย่างที่แบบ ถ้าเราลืมนึกถึงหรืออะไรไปบางอย่าง มันจะมีความซับซ้อนทางด้านอารมณ์ เขาจะไม่พลาด ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในการพูดสมมติว่า เขาจะหาเหตุผลหรอ เขาจะมีเหตุผล อ๋อ ซึ่งเหตุ อัน ผ เนี้ ล ย มันจะซึ่งถ้าเท่าที่เห็นเลยนะ เหตุผลเนี่ยคือต่อให้มันเป็นเรื่องที่มันไม่มีอะไรเลย แต่คุณสา จะ มาร ข ถ ยาย ยก มา เหมือนเวลาพูดหน้าเสกอะแล้วคุณสามารถพู จะ ดมัน พรี ได้ เซน ดี ต์ มา จะ ก พรีเซนต์ออกมาได้ดีมาก ใช่ จะพรีเซนต์เรื่องเล็กนั้นให้เป็นเรื่องใหญ่ได้ ใช่ เงี้ย เมื่อไหร่ก็ตามที่ความคิดเป็นระบบระเบียบมากๆ แล้วพยายามจะ make sense มากๆ เนี่ย เมื่อไหร่ก็ตามที่ไม่ make sense เนี่ย มันจะต้อง make sense ทันทีเออ ซึ่งอาจจะเป็นเหตุที่ทำให้เราตีกันได้ ใช่ อ่า แต่ผมว่าผมเป็นคนใจเย็น อ่า ส่วนเตเนี่ยเป็นคนที่ตอนแรกคนอาจจะคิดว่าใจเย็นแต่อีจูชอบบอกเตใจร้อน ก็มีสิทธินะคุณมีสิทธินะแล้ว ร้อนปะ ถ้าสมมติมีอะไรที่ trigger พี่ ใช่แต่ ถ้า จ มี ริงๆลึกๆก็ใจร้อน เพราะเราพยายามเป็นคนใจเย็น มันเลยทำให้ กดเหรอ มันจะมีจุดหนึง ใช่ ที่เรารู้สึ เพ ก ราะ ว่า เราเป็นคน เย็นมา เรา มาก เป็น แล้ว คนที่เหมือนฟิลพยายามจะเป็นคนใจเย็นจนทำให้เรารู้สึกว่าถ้าเหมือนแบบ ข้างในมันเดือด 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 ถ้ามันถึงจุดที่ แต่ เรา กูใส่น้ำแข็งอยู่นั่นน่ะน้ำแข็งมันก็ละลายเอาอ่ะเข้าใจป่ะมันก็เลยทำให้แบบว่าในพื้นที่ปลอดภัยของเราจะร้อนมาก พื้นที่เราต้องการอยู่คนเดียวแล้วอยู่บ้านอยู่อะไรที่ไม่โทรมาอย่างเงี้ยเราจะสามารถแบบเฮ้ยอย่างเงี้ยเราสามารถอย่างเงี้ยได้โทรให้มาตอนนี้กูจะอยู่เฉยๆอย่างเงี้ยเราสามารถหนีได้เก็ตดิป่ะเข้าใจป่ะหรือสูหน้าหรือว่ามีคนมากดกิ่งตอนที่เรามาทำไมทำที่จริงๆแล้วอ่ะเฮ้ยเขามาส่งของให้เราจะโกรธอะไรวะ แค่จังหวะนั้นมันไม่ใช่ เพื่อนแต่เป็นนี้เป็นบ่อยมากเวลาที่แบบว่าเราเข้าใจได้แต่เราโมโหแบบว่า แบบว่าเอ้ยก็เราสั่งข้าวเองอะเนาะ หรือว่าอะไรก็ตามแบบ เขาก็เอามา พี่เป็นอย่างนี้ ส่ง บ่อยมากเวลาเราอยากอยู่คนเดียวอยากอยู่บ้านอะพี่จะไม่ชอบให้ใครมาวุ่นวายอะไรมากไงแล้วพอมีใครเข้ามาตึกในสเปซเราปุ๊บอะเราจะขึ้นง่ายมากทั้งที่จริงๆอะกูขึ้นทำไมวะก็เขาไม่รู้หรือแบบมีอีพีนึงไลน์แมนขอเล่าอะไรไลน์แมนใช่ปะก็คนชอบมาบ่นพี่ว่าตอบไลน์ไม่ตอบเลยครับเพราะเป็นคนที่อยู่บ้านพี่จะไม่ค่อยตอบแล้วใช่ปะแล้วพี่อะตอนนั้นพี่เหนื่อยมากนะไลน์แมนเหนื่อยกับมันไม่มีเวลาส่วนตัวเลยอะแล้วพี่มีขดตัวซ่อนตัวในตู้เก็บผักความเย็นขดตัวอย่างเงี้ยแล้วมันเหมือนมีคนไลน์มาอะไรอย่างเงี้ยแบบ แบบนึงพี่ซ่อนตัวในตู้เก็บผักจริง ใช่หมายถึงว่าแต่มันโล่งอยู่นะตอนนี้มันโล่งอยู่เขาเอากวาดของไปหมดแล้วตู้เก็บของตู้ในห้องครัวพี่ซ่อน เขาเป็นสายลบนี่ พี่สายซ่อนไง ขอฟังหน่อยไม่ไหวแล้วต่อ แล้วทีนี้ใช่ป่ะเหมือนแบบมันก็มีโอ้ยอยู่โทษอยู่นั่นแหละเราพี่มีโกโปรหนึ่งพี่เลยบอกว่ามึงดูที่กูไม่ตอบกูทำอะไรอยู่เฮ้ยกูไม่ได้อยู่เฉยๆคือถ้ามึงถามว่ากูว่างหรือเปล่ากูจะโกรธมากเลยบอกว่าใครก็ตามที่ทักมาโทรมาแล้วเปิดประโยคด้วยคำว่าว่างเปล่าเตทำอะไรอยู่ จะโกรธมาก เห็นปะ เฮ้ย เห็นปะ แต่เกียนี่คือคุณใช่ป่ะ แล้วพี่คิดว่าต้าอู่มีคุณภาพ นั่ อะ น ไร น่ะดิ ที่ แต่ จะ เขา ทำ คิดนะพี่คิดว่าต้าอู๋เนี่ยเป็นคนที่ร้อนนอกเย็นใน คือข้างนอกเขาอาจจะดูแบบเป็นคนว่องไว ใช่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  แต่ว่ามันจะมีอะไรไหมที่ แต่ก็จะแบบว่า เป็นแฟนกันแล้วจะทะเลาะอ่ะ ที่คุณเคยมากับออฟโรดอ่ะเขาบอกว่าจริงๆคุณขี้งอนมาก เรื่องนี้ไหม ถ้าสมมติเขาเป็นคนขี้ โอ้อันถ้าอย่างนี้แต่จะพื้นฐานเราเป็นคนที่ไม่ชอบให้ใครมาจุกจิก เราจะ ข้างนอกจะแบบว่าข้างนอกแต่ข้างในจะแบบเฮ้ย ไม่แต่กับเอาโรนี่ขอคนละเคสนะ มาคนละแบบมาคน ผ ละ ม แบบ เรียกร้องความสนใจ แต่ว่าถ้าสมมติเดาในมุมพี่เตะคุณจะเข้าใจอยู่แล้วไม่ต้องพูดอย่างเช่นแบบมีเรื่องโอเคงั้นเรารู้อยู่แล้วแต่อย่างกับโรนี่เราต้องพูดว่า เพราะเขาไม่รู้เรื่อง คุณใช่เพราะเขาไม่รู้เรื่อง ไม่แต่การที่จะเอาลงมาเป็นอย่างจริงเขาแบบว่าเขาเป็นคนซื่อๆแบบว่า ไม่รู้เขาไม่ได้คิดมากถูกไหมเป็นคนแบบง่ายแบบว่าเป็นคนไม่ได้คิดลาย ใช่ใช่ใช่ ไม่ได้คิดอะไรใช่แต่คิดหน่อยแต่บางแบบคิดหน่อยได้ไหม เอางี้ถามต้าอู่ดีกว่าว่าจากรู้จักมาคิดว่าตัวเองอ่ะมีสิทธิ์ทำอะไรให้เขาไม่ดีไหม ผมมาเป็นคนที่ไม่ชอบคนอธิบายเยอะหมายถึงว่าแบบ กูเป็นเทพในการอธิบายเลยตอนนั้นนะช่วงโควิดที่เขาบอกว่าออกจากร้านอาหารไปแล้วอ่ะแล้วจะเข้ามาใหม่มันก็ต้องตรวจใหม่ใช่ป่ะบอกพนักงานเดี๋ยวผมขออันนี้เอาไปที่รถนะครับจะไปเอาอันนี้มาเซ็นคืออธิบายพนักงานบอกไม่ได้จะถามเลยพี่ต้องอธิบายทุกอย่างอันนี้ขอตะเกียบหล่นใช่ป่ะตะเกียบหล่นพอดีเมื่อกี้ผมหยิบมือถือแล้วมันมือไปโดนคือมันเป็นเทพเลยกันคือพี่จะไม่อยากให้คนเข้าใจเราผิดเราเลยต้องอธิบาย แล้วคือผมเป็นคนแบบเป็นคนที่แบบกูเข้าใจแล้วมึงอย่าพูดเยอะ โอเค แล้ว ทะเลาะกับมึงได้ เมื่อไหร่ก็ตามที่สมมติว่าพูดขึ้นมากูเข้าใจแล้วมึงจะพูดอะไรอีกมันจะเป็นฟีลประมาณนี้ กลัวมึงไม่เข้าใจไง แล้วแบบมันจะยิ่งแบบนี่มึงจะพูดอะไรให้มันมากมายกูเข้าใจแล้ว พี่ไม่ใส่อธิบาย แล้ว ไม่ชอบ แล้วผมว่าผมมันจะเป็นคนเงียบหมายถึงว่า เวลาผมมีเรื่องอะผมจะเงียบ แล้วคนที่อยากจะพูดอะมันจะยิ่งรู้สึกว่ามึงจะเงียบทำไมมึงหยิดบ้างถ้าสมมติพี่จะแบบจะพูดแต่มึงไม่คุยกับกูอะไรอย่างเงี้ย นี่สองคนนี้หามากกูเจอมากมันไปเปิดเดี่ยวไปเปิดอะไรกันบ้างตลกมาข้อสุดท้าย มา เดี๋ยว แป๊บนึง ชั้นหนึ่ง
ไอ้เหี้ยตัวแดง ตัวร้อนเลยอะ ข้อสุดท้ายมาข้อสุดท้าย ถ้าอีกฝ่ายมีแฟนคิดว่าจะเป็นแฟนแบบไหนและเหมาะกับคนแบบไหนต้าอู่แต่ว่าก็ต้องเป็นคนที่energy น้อยกว่าเขาในที่สุดถ้าสมมติพี่กางจิโนการจินตนาการว่าถ้าต้าอู่คบกับคนที่ energy เป็นบ้า เยอะมากๆกว่าอ คือย่าง เป็ เงี้ น ย บ้าไม่ไหวอะ งั้นแสดงว่าถ้าของฝั่งต้าอู่พี่รู้สึกว่าควรจะเป็นคนที่คามกว่าเขาหน่อย ใช่คนเป็นคน จริงไหม จริงไหม ก็น่าจะต้องจริงนะ แต่แบบผมอาจจะหายง่ายด้วยเหตุผล ผมเป็นคนที่ เหตุผล ที่คือไม่ต้องอธิบาย อ้าว เช่นแบบว่า ก็จะรู้เหตุผลก็ต้องอธิบายไม่ใช่เหรอ อย่างเช่นแบบว่าเข้าใจโดยที่เราไม่อาจจะต้องไม่ต้องเข้าใจทุกอย่างเข้าใจแล้วแบบ อ๋อ ไม่ต้องไปต่อ เหตุผลประมาณนี้แล้วโอเคละ โอเคแล้ว แล้วต้าอู่คิดว่าคนแบบไหนเหมาะกับพี่เต้ พี่เต้ผมว่ามี 2 อย่าง ก็คือถ้าไม่ฉลาดทางด้าน EQ ไปเลยเพื่อที่จะรับฟังแล้วก็ คือต้องรับฟังอย่างชาญฉลาด แล้วตอบโต้ได้อย่างชาญฉลาด มึงเหมือนด่า กับ นิดนึงเนอะ กับโง่ไปเลยที่นิ่งไปแบบ ที่เหมือนจะฟังแต่ไม่ได้เข้าใจอะไรเลย แบบสมมุติว่า ไม่ได้ สมมุติว่า ไม่ได้เพราะกูจะถามว่าเข้าใจปะเนี่ย ก็อย่างไงเป็นอย่างไงคุณว่าคุณชอบคุณว่าคุณจะอยู่คน คนลอง แบบ เฉ ไหน ลยหน่อย แต่จะต้องรับ เพ ฟั ราะ ง เขา มา มี ก ส ก อง ว่า ช้อยส์ อันแรกอะไรคืออะไร มี EQ สูงๆหน่อย มี EQ สูงๆแล้วฉลาดทางอารมณ์หน่อย ฉลาดทางอารมณ์อันเนี้ยสำคัญมาก แล้วก็แบบมี empathy อะไรเงี้ยหมายถึงว่าเป็นคนที่จิตใจดีเข้าใจแบบว่าแบบ เขาก็จะคนอื่น อะไรอย่างนั้นอ่ะผมว่าผมก็ชอบคนที่มี empathy นะ เห ห มื มา อย น ถึง กั ว่าน common sense ต้องมีความมั่นใจให้เกียรติคนอื่นอะไรอย่าง ให้ เงี้ย เกียรติคนอื่นนี่สำคัญมาก เพราะว่าเราเป็นคนที่ประหลาดนิดนึงอะถ้าสมมติว่าไม่ให้เกียรติกันแล้วมันไม่อยู่กัน คู่คุณเหนื่อยกับสองคนนี้มาก โอ้ย โอ๊ยอ่ะโอเค แล้วไม่มีมีมิวนะเฮียจะสั่นแบบ ไม่มีพูดออกมาเลย ไม่ ไม่ชอบ มันเป็น นิ้วเดี๋ยว มันเป็นช่วงทำความรู้จัก ใช่ ใช่ แต่ฉันว่านี่มันทำให้เห็นเคมี ใช่ ว่าถ้ามันจะสนิทกันจะสนิทกัน คน ไป สอ ทาง ง ค ไหน นคู่นี้ตลกมาก เอางี้เข้าสู่มิชชั่นสุดท้าย ช่วงเคลียร์ใจ จะมีคำถามเคลียร์ใจ 3 ข้อให้ทั้งคู่ผลัดกันตอบ 1 อย่างที่เราชื่นชอบในตัวเขา 1 อย่างที่เราชื่นชมในตัวเขา และ 1 อย่างที่เราเป็นห่วงเขาแล้วไม่เคยบอก เพื่อเคลียร์กันว่าด่ากันขนาดนี้ทำไมถึงเป็นเพื่อนรักกันอยู่ คุณชื่นชมอะไรในตัวอีกฝ่าย อืม ชื่นชอบอะไรในตัวอีกฝ่าย และเป็นห่วงอะไรในตัวอีกฝ่าย 3 อย่าง ชื่นชม ชื่นชอบ ชื่นชมกับชื่นชอบไม่เหมือนกันด้วยใช่ไหม ชื่นชม ใช่ แบบ admire admire อ่าฮะ กับ like I like this about you อะไรเงี้ย อ่าฮะ แล้ แล้ว ว ก็ ก็ อาจจะเป็นเรื่องน้อยๆก็ได้ ชื่นชมความแบบว่าความเป็นนักสู้ความใจสู้ของอู๋มากๆความแบบว่าความแบบใจสู้ความมี energy positive แล้วเราเป็นคนเนเจอร์คนจะไม่เชื่ออีกแล้วว่าเหมือนความเป็นคนจะไม่เชื่อว่าเราจริงๆเราเป็นคนยมอ่ะอู๋เห็นว่าในกองบางทีพี่จะไม่เอา คือถ้าน้องจะชอบเหนื่อยๆแล้วอะไรเงี้ยแต่อู๋เขาจะเป็นคนที่เหมือนแบบมีแบบ มี energy เปล่งปลั่ง energy เขาเปล่งปลั่งตลอดเวลาแล้วเรารู้สึกว่าพอเราอยู่กับเขาเรารู้สึกว่ามันก็ถ้าสมมติเตสบายตัวเมื่อไหร่คือเตจะกล้ายมด้วยอ่ะคือสมมติถ้าเป็นคนที่แบบว่าเราเปิดโหมดซูเปอร์เอ็กซ์นั่นหมายความว่าเรายังต้องรับแขกอยู่อะแต่ถ้าสมมติแบบว่าเรากล้าอยู่กับใครในโหมดที่เรายมแล้วนั่นคือเรารู้สึกว่าเราเป็นตัวเองแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะซึ่งแบบซึ่งอู๋ก็มีแบบมีคุณภาพ สามารถ accept สิ่งนี้ ใช่แล้ว ได้ อู๋ก็เป็นคนที่แบบว่าดูแบบไม่รู้ว่าเราอยู่ด้วยแล้วมีความสบายใจบางอย่างคือเขาไม่ทำให้เราอึดอัดอะไรเงี้ยใช่คำแบบง่ายๆที่ว่าสมมติถ้าต้องไปกินข้าว2 คนจะอึดอัดไหมจะไม่อึดอัดอะไรเงี้ย พี่ทั้งสองคนได้ ใช่ คุณต้าอู่ชื่นชมอะไรในตัวคุณเตคะ พี่เตในเรื่องความชื่นชมผมว่าผมเป็นคนชอบชื่นชมคนเก่งอยู่แล้ว คือเก่งในนะที่นี้มันไม่ใช่แต่เก่งในทักษะสกิลนะแต่ของพี่เตมันเป็นคนที่แบบพี่เตเขาบอกเขาเป็นคนที่แบบว่าเจอคนจอร์ เป็น เจีย gorgeous phobia ก็คือเหมือนว่าพี่จะกลัวคนเลิศอ่ะ คือถ้าคนที่ energy เลิศอ่ะพี่จะไม่กล้ายุ่งด้วย แบบว่าทรงแบบ พลังงาน ถ้าพูด เยอะ ตรงๆนะถ้าในรถเนี้ยก็ จีมึงอะ เฮ้ยแล้วกูมึงรู้ป่ะแล้วกูก็แบบอะไรอ่ะ ไม่ถือว่าแต่ตอนนี้ไม่ แต่เก็ต พอเริ่ม แต่เก็ต รู้จักเราจะไม่ค่อยกลัวแล้วแต่ว่าถ้า ตอนแรกๆ ตอนแรกๆเนี่ย ตอนแรกๆ แบบว่า ดูปัง คนที่มันดูแบบว่าสมมตินะ เสีย คือเวลาไอ้ก้อยมันนิ่งๆ อะไรอย่างนั้นพี่จะแบบ ฉันเข้าใจต้องใช้พลังงานอุ๊ย คืออย่างถ้าสมมติใน3 คนนี้นะ ถ้าตอนแรกสุดพี่จะกล้าคุยกับดีมสุด ซึ่งผมอาจจะบอกว่าในคำว่า gorgeous ของพี่อ่ะคือมันเป็นแบบว่าภาพอย่างนั้นใช่ป่ะแต่สำหรับผมว่าผมจะแบบ admire ใครสักคนหนึ่งหลังจากคนที่รู้จักไปสักพักแล้วผมเป็นคนที่ accept คนยากมากๆว่าคนเนี้ยเก่งแล้วแบบดูแบบภาพรวมดูทุกๆอย่างแล้วดูแบบดูน่าเคารพน่านับถือเข้าใจป่ะด้วยระบบความคิดวิธีการคิดเข้าใจป่ะวิธีการพูด EQ ต่างๆที่เราเห็นผ่านมาตลอดในแบบช็อตคัทอะไรอย่างเงี้ยหรือจนได้มาสัมผัสจริงๆอ่ะเขาก็เป็นคนที่แบบว่าเป็นคนที่คือผมเป็นคนที่แบบว่าจะชอบชื่นชมคนที่เก่งไม่ว่าจะด้านไหนก็ตามแต่ผมจะรู้สึกว่าคนนี้เก่ง จุดที่เตแบบว่ารู้สึกว่านั่นมากคือเหมือนตอนที่เตไม่ได้ไปใช่ป่ะเราอู๋นิ้วหักแล้วอู๋ก็ยังแบบว่าพิมพ์มาแบบโทรมาเล่าให้ฟังอะไรอย่างเงี้ยว่าเกิดอะไรขึ้นแล้ว
โทรมาเล่าให้ฟังด้วย energy ของความแบบว่าดูดิหักนิ้วหักเลยแบบว่า positive ใช่ปะ มันยัง positive อยู่อ่ะต้องบอกว่า มาดราม่าอะไร แล้วก็บอก ใช่ไหม แล้วก็พูดประมาณว่าแบบเนี่ยเดี๋ยวคงไม่ได้เจอกันแล้วนะคงไม่ได้มารายการเสียใจเลยทั้งที่จริงเพิ่งรู้จักกันไม่นานเองอ่ะอันนี้ข้อแรกต่อไปคือชื่นชอบ ชื่นชอบ เป็นเรื่องเล็กๆเรื่องรักเรื่องไหนก็ได้ ชื่นชอบนะของพี่ก็จะเป็นเหมือนที่อู๋เป็นกับพี่เมื่อกี้คืออู๋เป็นคนเก่งอ่ะรู้สึกว่าอันนี้คือคนที่แบบว่าที่รู้สึกว่าชื่นชมความเก่งของอู๋นะคือตอนไปดูคอนเสิร์ตพี่โตอ่ะและนั่นคือครั้งแรกที่รู้สึกว่ารู้สึกชื่นชมในความรู้สึกการร้องหนึ่งแล้วใช่ป่ะแล้วอู๋เล่าสตอรี่ก็แบบเพราะอู๋เติบโตมาอย่างนี้อย่างโน้นอะไรเงี้ยแล้วเราตอนนั้นนั่งฟังอยู่ก็แบบว่าแบบว่าเป็นครั้งแรกที่รู้สึกว่าได้รู้จักต้าอู๋มากขึ้นแบบจากการ represent ตัวเองบนเวทีนะแล้วรู้สึกว่าอันนี้คือแบบชื่นชอบเลยว่าแบบคือด้วยความที่เราเป็นคนที่แบบเหมือนโตมาไม่ได้สู้ชีวิตขนาดนั้นนะเราเป็นคนชีวิตที่บอกเหนื่อยแล้วก็ได้โอกาสแล้วก็ทำไปอะไรเงี้ยเราก็เลยจะชื่นชมคนที่เหมือนสู้ชีวิตมากๆอ่ะเพราะแบบเขาโตมาอีกแบบแล้วเขามีแบบมีสิ่งที่เราไม่มีมากๆอะไรเงี้ยพี่อู๋อ่ะชื่นชอบอะไร ผมชื่นชอบพี่เตในเรื่องของทัศนคติแล้วก็ความเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ทัศนคติต่อโลกนี้หรอ ต่อโลกนี้อ่ะอย่างใน X อย่างเงี้ยตั้งแต่ไม่รู้จักพี่เตอ่ะแต่ว่าเขาเป็นไดโนเสาร์เหมือนกันนะเขาใจปะมันจะเห็นอีไดโนเสาร์2ตัวนี้ออกมาพูดเรื่องที่อะไรก็ไม่รู้ซึ่งแบบ เข้าใจ เข้าใจเธอมี มันรู้สึกว่า โลก พอเห็นแล้วเรารู้สึกว่าบางอย่างพอเรามีเอมพัตซีหรือว่าเรามีอะไรที่มันอยากจะพูดถึงเรื่องอะไรเรื่องนึงประเด็นใดประเด็นหนึ่งซึ่งเราไม่ได้พูดแค่เชิงตื้นหรือพูดไปเพื่อแค่แบบ engage อ่ะมันพูดด้วยแบบจากวิธีการคิดของเขาจริงๆซึ่งมันผ่านมาจากความคิดของพี่เตจริงๆเรารู้สึกว่าอันนี้คือสิ่งที่ชื่นชอบมากๆ ความกล้าหาญที่ ใช่มันคือ อิ ความ ส ก ปา ล้าย กันและกัน มันคืออินสปายอย่างหนึ่งหลักๆเลยอะ แต่ถ้าโดยทั่วไปเราจะเป็นคนไม่ชอบปะทะไม่ชอบแบบไม่ชอบการชนไม่อยากมีเรื่องไม่อยากอะไรแต่สิ่งใดที่มาขัดกับหมายถึงว่ามาโดน core value ของเราอ่ะเราจะแบบว่าเราก็จะสุดตัวเลย ไม่แฟร์หรือที่ ใช่ อะไรที่เอาเปรียบ ใช่เรื่องความยุติ เป็นเหมือนกัน คือ เลย ของเตมีเรื่องความยุติธรรม ใช่ อยู่ในใจแบบเด็กๆเพราะเด็กๆเป็นคนที่แบบไม่ค่อยรับความแฟร์อะไรหลายๆอย่างเงี้ยก็เลยทำให้เรามีคอตรงเนี้ยสูงอะไรเงี้ยซึ่งตรงนี้ชื่นชมนะเพราะว่ามันเลยกลายเป็นว่าสิ่งนี้มันจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อเขามีระบบความคิด mindset ทัศนคติที่มันดีก่อนจริงๆแล้วมองทุกอย่างภาพรวมไม่งั้นมันจะไม่สามารถพูดออกมาหรือเข้าใจเรื่องนั้นอย่างลึกซึ้งถ่องแท้เข้าใจปะ เข้าใจ ชอบด้วย สุดท้ายเป็น เป็นห่วงนะเป็นห่วงเรื่องอะไร ด้วยความที่อู๋เป็นคนที่แบบตรงไปตรงมาและ energy พุ่งอะไรหรืออะไรมากๆเงี้ยมันจะมีคนที่แบบว่าอาจจะแบบไม่คลิกกับสิ่งเนี้ยได้ง่ายถ้าเพิ่งรู้จักตกใจ energy อู๋ได้ง่ายอะไรเงี้ยว งการบันเทิงมันแบบคนละ ใช่ หลายประเภท ใช่แล้วเราไม่มีทางรู้เลยว่าแบบว่าคนที่เขาเจอแวบแรกเขารู้สึกกับเราไงแต่ว่าด้วยความที่เราอะแบบโอเคกับ energy นี้เราก็เลยไม่รู้สึกอะไรไงเรารู้สึกว่าโอเค appreciate ด้วยซ้ำอะไรเงี้ยแต่ว่าบางคนเขาจะรู้สึกว่าตกใจกับความตรงไปตรงมานี้ของอู๋ซึ่งอู๋เป็นคนที่แบบว่าตรงไปตรงมามากๆ ใช่เขาเป็นคนชัดเจน ใช่ชัดเจน ใช่ มากๆ ชัด เล เจ ย นเป็นคนชัดเจน ซึ่งมันเป็นเรื่องดีแหละแต่หมายถึงว่าอาจจะแบบว่ามีวิธีในการที่นำเสนอความตรงไปตรงมาที่มันอ่อน หลาก โย ห น ลายหลากหลายขึ้น ใช่ แล้วแต่ ใช่ คนว่าคนแบบนี้ ใช่ ประมาณไหนอะไรอย่างเงี้ย ใช่ ผมมีความเป็นห่วงร่างเตตะวัน ร่างอะไรร่างกายเหรอ ใช่มันเตตะวันเนี่ยจะเหมือนมีเตตะวันและเตตะวันอยู่ข้างใน เมื่อไหร่ก็ตามที่เตตะวันข้างในเติมเต็มร่างกายของเขาเนี่ยค่ะเหมือนที่บอกว่าไม่ไหวแต่ไหวอะเข้าใจปะ ใช่มันเหมือนเอาก๊อกสุดท้ายออกมาด้วยก่อนว่า มันคือร่างที่แบบว่าเขาแบบที่ขีดจำกัดข ใช่ องเขาไป ใช่จะเป็นอย่างนั้น แล้วเขาใช้จิตนำไม่ว่าข้างนอกจะเกิดอะไรขึ้น จิตของเขาในความที่แบบว่ากูต้องไปกูต้องทำต่อ มันเป็นข้อดีนะทำให้เขาไม่มีลิมิตเว้ย แต่มันไม่มีสติมันก็จะเป็น แต่มัน แบบว่า จะ แต่มันจะไม่ส่วนเหมือนกัน ไม่มี ว่า สติเหมือนกัน มันจะรู้สึกว่าจะเจ็บก็ช่างมันเลือดแผลก็ไม่หยุดอะไรอย่างเงี้ยจะเป็นคนอย่างนั้นมันเป็นร่าง หลุด เราหลุดอะเราหลุดใช่ซึ่งอันนี้แค่รู้สึกว่าขนาดวันนั้นอ่ะปูมาว่าแบบ จริง มันต้องมีลูกต้องไปดูลูกตัวเองด้วยนะ ใช่ ต้องไป มันลือเนี่ย ต่ มีคอนเสิร์ตซึ่งไม่ได้แบบซ้อมน้อยมากแล้วก็แบบต้องเซฟร่างกายมากเพราะแบบเลยแบบ ซึ่งเป็นวันที่เต็มที่ที่สุด ใช่แต่วันที่ เต็มที่ถูก แต่ ต้อง คุณ เลย เต็มที่ทั้งคู่นะ ใช่แต่ต้าอู๋เป็นคนเต็มที่มาก แต่อยากดูก้อยมาก อยาก อยาก ดู ดู เหมือน รั กัน นนิ่งแมนเลยอะพอมาเจอ ก็ แบบ แข่ง เนี้ กับ ย อิง ทีเลยคือกูหน้าทิ่มไป3 รอบทิ่มแบบจริงไอ้อิงทีบกูนะทิ่ม คืออิงก็แขนขายาวรู้ ใช่ ไหม มันก็ได้ ใช่ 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 โครงมันได้เปรียบ ใช่เป็นสิวัน กูทำไมกูก็ไม่ถึง เขาเรียนบัลเล่ต์มา ไม่แล้วไอ้ก้อยบอกว่าก็คือพอมันได้ทีมันก็เลยรัวเลยปาก และอิงบอก หน่วยก้านมึงยาวใช่ไหมงั้นกูเน้นจำนวนเหรอ เน้นถี่เน้นถี่ตลกมากแล้วอิงบอกอะไร ไอ้อิงบอกฟังก้อยแป๊บนึงกูมึนน่ารักมากโอเคแต่จริงๆทั้ง2 คนวันนี้มาโปรโมท Running Man บอกสิว่าอันนี้มันมีกี่ EP ดูที่ไหนสนุกยังไงเชิญเลยครับผม พวกเรา2 คนนะครับเป็น2 เอเจนต์จาก 7 เอเจนต์ใน Running Man นะครับ ตอนนี้นะครับก็ออนแอร์ไปแล้วเกินครึ่งทางแล้วนะครับก็ฝากทุกคนติดตามด้วยแบบว่าจะบอกว่าทุก EP เนี่ยทุกคนก็ผ่านพัฒนาการความสัมพันธ์มากขึ้นเรื่อยๆ ต่อกันมันก็ทำให้เกมมันก็มีความแบบว่าสนุกขึ้นเรากล้า
กล้ากระทบกระทั่งกันทั้งทางร่างกายและจิตใจมากขึ้น มันก็จะมันขึ้นเรื่อยๆทุกคน มันเดือนเดียวเองเนาะ ใช่มันทุกอย่างเกิดขึ้นภายในเดือนเดียวอะไรเงี้ยก็ฝากทุกคนติดตามด้วยนะครับเป็นงานที่พวกเราทุ่มเททั้งร่างกายและจิตใจสูงมากๆนะครับก็ติดตามได้ที่ iQIYI 2 ทุ่มแล้วก็ในแอปในเว็บไซต์ iq.com ครับผม ครับก็มีให้ติดตามจนถึง EP ที่ 10 เลยก็ฝากติดตามมาที่แมนไทยแลนด์ด้วยครับ โอเคเยี่ยมค่ะคุณทั้งสองคนอยากฝากงานเดี่ยวได้ไหมคะ มี Scarlet Heart นะครับผมก็จะออนกลางปีครับผมแล้วก็มีเรื่องหมาเห่าเครื่องบินครับผมแล้วก็รายการต่างๆใน GMTV ฝากด้วยนะครับแล้วก็ฝาก โอเค ลูกชายโฟกัสสังด้วยครับ พี่อู๋ เต้าหู ปีหน้าได้เจอแน่นอนครับผมกับออฟโรดม่อนเมืองมางก็เป็นอีกหนึ่งโปรเจกต์จากช่องวันได้ร่วมแสดงกับนักแสดงนำหลายๆคนเลยแล้วก็เพลงด้วยเพลง ไปด้วยนะเพลง เจอกัน เดี๋ยวจะมีคำถามว่าคาราคาซังขึ้นรถมาจะพาไป ให้เลือกระหว่างหอมแก้ม จับมือกอด ระหว่างคุณสองคนถ้าต้องเลือก1แอคชั่นกระชับมิตรคุณจะทำอะไร คาราคาซังขึ้นรถมาจะพาไป1 2 3 กด